วัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวนุ่นน้ำซิ่งนะคะทุกคนแหกมาฮะมาเมื่อกี้ไม่เห็นจะติดเลยมาเมื่อกี้ไม่เห็นจะติดเลยอ้าวรัดไม่แรงเนี่ยไม่ได้เลยดูตัวอย่างเขาเมื่อกี้เนี่ยไม่เห็นจะติดเลยที่เขาไม่จอดเนาะนี่ร้านเครื่องบินเนี่ยใครไม่จอด จอดทำไมตรงนั้น อันนั้นก็ซ้ำรอยเก่าตัวเองนั่นน่ะก็ติด โอ้มันมาไม่ขึ้นอ่ะมันติดไม่ขึ้นหรอกพี่เฟิร์สโอ้ยยิ่งแต่จมไม่ขึ้นหรอกเนว่าไม่ขึ้นหรอกมันติดดินข้างหน้าตรงนี้นี่นั่นแหละนี่เห็นร้านเครื่องบินไหมเห็นร้านเครื่องบินไหมทางเขาพามาไม่มาระวังนะระวังชนผ่านนะถ่ายคลิปตากแดดเต็มดำหมดแล้วนะทุกคนเอาดึง ดูคันนั้นนะทุกคนคันนั้นก็ติดแต่นุ่นเทเสร็จแล้วนะมาเห็นคันนี้ติดแล้วนุ่นก็เทรถคันนั้นตามนุ่นมาก็ติดนะคะคันนั้นหัวยาวมาแล้วเสียวโดนผ่านเตอจุดจบของล็อกกี้คันแรงนะคะต้องดันอย่างเดียวโซ่ไม่ถึงนะทุกคนโซ่มันสั้นว่าผ่านมันจะชนติดกันยาวๆนะคะร็อกกี้อีกคันก็มาแล้วคันนั้นก็ติดพี่ลี่ติดยังพี่ลี่ติดว่างยังแรงอ่ะทุกคนนุ่นลงทุนนะใส่ถุงเท้าโอ้ร็อกกี้คันมาแล้วเหยียบเป็นเหยียบมาดูดีกาคันนี้เมื่อกี้ก็ติดตรงนี้นะอันนี้ก็
ติดตรงนี้อีกเกือบมิดล้อเททิ้งไปแล้วนะอ่ะร็อกกี้ห้าวอยากลงมาเทเยอะเหมือนกันนะ เห็นในหน้าบอกว่าเทถึงขอบสระนี่เลยเสียไปอยู่ต่อครั้งนึง ยกดำน่าจะมีจอบขุดข้างหน้าใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ยเราจะเอาได้แต่ละเที่ยวเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยเลย มันยิ่งจมอ่ะ เดี๋ยว ดีท้ายไม่รู้จะขึ้นไหมนะทุกคนเอาเดินหาดินเป็นก้อนเป็นก้อนเอามาใส่นะทุกคน ทานได้เสื้องามสำหรับมันอยู่ ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ ก่อนหยุดยาวปีใหม่นะคะ ทางนั้นก็ดีดนะคะ ไม่ใช่ว่าดีดฟ้าท้ายหนี
ปีดอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยวัดว่านี่แหละ ดันขึ้นเลย เออไหนหน้าไปหาจอบมาแล้วนะทางนั้นก็จะเอาสุดยัง ก่อนหยุดยาวปีใหม่ในหน้าได้ออกแรงเต็มที่อะคะวันนี้ออกแรงเยอะ แต่อีก4 วันข้างหน้าก็น่าจะเมาเละ